สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้จะมีอยู่5ราศีที่ในช่วงนี้มีโอกาสสมหวังในชีวิตอันดับแรกได้แก่ราศีสิงห์ลำดับที่2ได้แก่ราศีตุล ลำดับที่3ได้แก่ราศีพิจิกในช่วงนี้มีโอกาสสมหวังในชีวิตลำดับที่4ได้แก่ราศีเมถุนและลำดับที่5ในคลิปนี้ได้แก่ราศีมีน